กิมจิจิเกค่ะง่ายพูดเหมือนแม่อีกแล้วง่ายนะคะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้ววิธีการทำซุปกิมจิเนี่ยที่เกาหลีเนี่ยเขามีแบบหลายวิธีมากเลยแล้วจ๋าก็ไปพยายามศึกษาหลายๆวิธีมาแล้วก็คิดว่าวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่เรียบง่ายทำได้จริงที่สุดแล้วนะคะอันนี้ก็คือกุ้งหมักนะคะก็จะเป็นเบสความเค็มของตัวซุปถ้าไม่มีเขาบอกให้ใช้น้ำปลาแต่น้ำปลาไทยกับน้ำปลาเกาหลีไม่เหมือนกันมันจะมีกลิ่นรสที่ไม่เหมือนกันถ้าใครสามารถใช้น้ำปลาเกาหลีได้ก็แนะนำทางนั้นถ้าใครชอบเต้าหู้ถ้าใครชอบซีฟู้ดเผ็ดหรืออยากใส่ผักอื่นๆลงไปใส่ได้เพียงแต่วันนี้จ๋าจะทำซุปกิมจิแบบที่ซิมเพิลที่สุดให้ดูก่อนค่ะขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการหั่นหมูถ้าใครชอบหมู3ชั้นใครชอบหมูมันน้อยมันมากใดๆแต่ขอให้มีมันแทรกเข้ามาบ้างแล้วก็ต้มกับน้ำสะอาดต้มประมาณ10 นาทีขึ้นไปเพื่อที่จะให้มันหมูเนี่ยมันค่อยๆละลายออกมาต้นหอมญี่ปุ่นจะใช้ตรงส่วนสีขาวในการทำเบสน้ำซุปกระเทียมค่ะความแตกต่างของการทำอาหารเกาหลีก็คือเขาจะไม่ผัดกระเทียมเท่าไหร่เขาจะบดกระเทียมแล้วก็ใช้เป็นเครื่องปรุงรสด้วยกุ้งหมักนะคะกิมจิก็ขอเป็นกิมจิที่มีรสเปรี้ยวเนอะถ้าสมมติจะใช้เนี่ยขอให้เป็นกิมจิหมักพริกป่นเกาหลีค่ะในซุปเกาหลีเนี่ยแนะนำแบบหยาบมากกว่าซอยซอสค่ะในการทำอาหารเกาหลีเนี่ยเขาจะใช้ซอยซอสสำหรับซุปโดยเฉพาะเนอะกลิ่นรสมันก็จะไม่เหมือนกันแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรซอยซอสทั่วๆไปได้ชิมคนเดียวเหงาไหมครับเหงาผู้ชายไปไหนก็ไม่รู้ทำงานเก่งชื่นใจก็ดีนะไม่มีใครแย่งเหมือนกันนะฉันจะกินให้หมดเลยดีมากดูจิแม่จะวิ่งมาตีฉันไหมคะซดขนาดนั้นครับกินต่อได้ปะ